ทีมงานนักล่าไม้แตกมื้อนี้เลิกจากตกป่ากลับต่างจังหวัดสิมาเฮ็ดสวนครับผมเกษตรผสมผสานสิลงผักหวานป่าปลูกพืชทุกอย่างที่กินได้กะสิมาขับรถไถครับคันนี้ในรอบ 5-6 ปีเลยครับบ่ได้จับมาเบิ่งรถไถรุ่นใดนี่ครับรถไถL45ครับผมของคูเบต้าโดนแล้วครับบ่ได้ครับพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของสวนยางทายเป็นสวนยางดูเป็นสวนยางเลยครับแล้วก็มีกระท่อมน้อยกระท่อมทำใจมีกระท่อมทำใจกระซีหอมๆเลยจักหน่อยครับลองบ่ได้โดนแล้วครับบ่ได้มาขับรถไถมาเบิ่งผลงานที่ยกมา2-3 ร่องนะนี่ครับที่ยกมาได้2-3 ร่องลองเบิ่งครับบ่ได้จับมาโดนแล้วอันเขียวๆนี่เป็นหญ้าเนี่ยเปียกับหญ้าหวานนะครับปลูกปีกายนี่เดี๋ยวสิมาขับรถไถ45เลยไม่รอบ5-6 ปีมาเบิ่งได้นะครับตามเบิ่งว่าสิเป็นจังใดโดนแล้วครับโดนดีๆบ่ได้ครับลองเบิ่งครับสตาร์ทเครื่องเต็มใจเนี่ย
ำนี้ก่อนนะครับเมื่อยโดนได้มาครับในรอบ5 ปีกะถ้าเบิ่งผลงานตอนถ่ายแล้วครับตอนวิธีการปลูกนะครับว่าปลูกอย่างไรมีพี่เลี้ยงอย่างไงสำหรับคลิปนี้กะจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ